ก็คันนี้ไม้เดียวเลยครับโดนกับผมจุดน้ำท่วมจุดนี้ครับผมไม้เดียวเลยครับไม้เดียวเลยครับสะบัดหลุดเกือบไม่ได้ตัวนี่ครับผมไซส์สวยนะครับอ้วนเลยครับสัก2ขีดได้ครับผมก็กัดนี่ครับผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นกบยางแจ็คโซครับ4เซนครับก็สะบัดหลุดพอดีครับเมื่อกี้ก็ฝากไว้ด้วยครับผมตอบโจทย์งานปลาช่อนครับ 100% กบยางแจ็คโซวิ่งไม่ทันครับผมกัดกระชากเลยตัวนี้ไม่ทันไม่ทันพลาดได้ไงวะเนี่ยหรือเราอ่อนเองตัวเล็กนี่มันจิบๆเอาครับไม่โดนอยู่ครับคราวนี้รอกัดรอกัดเหยื่ออยู่ครับอ
นี่ครับผมก็ไซส์สวยครับก็สัก2ขีดนะครับอ้วนๆเลยกับท่อนหมายน้ำท่วมครับกับยาที่ท้ายก็กบยางแจ็คโซ4เซนครับผมก็ไซส์นี้ก็เอาอยู่ครับก็กัดตัวนี้กัดไปที2ทีครับกัดไม่โดนก็บริเวณจุดนั้นครับผมตีไปย้ำอีกทีมันกัดไม่โดนก็ย้ำไปครับรู้เรื่องครับคันนี้สุดยอดครับผมกบยางแจ็คโซกัดลูกปลาโชว สายใหญ่ด้วยครับผมโอ้โหมันกัดไม่เต็มที่ครับหมายครับผมอะไรมันเนี่ยเสียดายน่าจะครึ่งโลได้ต่อครับผมโดนครับผมตีถูกจุดไม้เดียวเองครับขึ้นจากน้ำก่อนครับผมครับผมก็สัก2ขีดใส่ประมาณนี้ครับใส่น้ำช่อนน้ำใหม่ครับก็เหยื่อใช้ก็กบยางแจ็คโซเช่นเคยครับผม4เซนก็วัดโดนครับสุดยอดครับผมหาตัวต่อไปครับลุยกันต่อครับผมโดนครับผมมาอีกหนึ่งแต้มนะครับจุดนี้ชุ่มจริงจุดนี้ปลาครับผมนี่ครับผมก็สักครึ่งขีดได้ครับ
เต็มปากเต็มคำเช่นเคยครับผมกบยางแจ็คโซหมายน้ำท่วมจุดนี้ปลาชุมดีมากเลยครับผมก็ฝากไว้ด้วยครับฝากผลงานของกบยางแจ็คโซฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมขอบคุณครับผมรวยกันต่อครับ